เคยสงสัยไหมครับว่าภายใต้ทุ่งน้ำแข็งสีขาวโพลนอย่างกรีนแลนด์ทางตอนเหนือของโลกเรานั้นมีความลับอะไรซ่อนอยู่เรามักตกอยู่ในภาพลวงตาว่ากรีนแลนด์นั้นแข็งแกร่งมั่นคงและดำรงอยู่มานานนับล้านปีแต่หลักฐานชิ้นใหม่จากใต้โลกกลับพบว่าที่จริงแล้วพื้นที่แห่งนี้ครั้งหนึ่งมันเคยเปราะบางและเคยละลายหายไปจนหมดซึ่งเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่อารยธรรมมนุษย์เพิ่งจะเริ่มก่อร่างสร้างตัวคลิปนี้เราจะพาทุกคนเจาะลึกลงไปใต้เปลือกโลกผ่านภารกิจที่เสี่ยงตาที่สุดในเมื่อกรีนแลนด์เคยไร้น้ำแข็งไปติดตามกันครับสมองของเรามีน้ำหนักเพียงแค่ประมาณ 2% ของร่างกายแต่กลับใช้พลังงานมากถึง 20% ต่อวันแสดงให้เห็นว่าสมองคืออวัยวะที่ต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาการดูแลสมองจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม Clarity Omega 3 Norway Daily น้ำมันปลาบริสุทธิ์ระดับพรีเมียมที่คิดค้นสูตรและผลิตจากประเทศนอร์เวย์ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคุณภาพเพื่อการดูแลสมองของคุณศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-story หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นด้วยภารกิจที่ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์เมื่อกลุ่มนักสำรวจและนักวิทยาศาสตร์จากโครงการ Green Deal นำโดยเจสัน ไบรเนอร์และยอร์ก เชฟเฟอร์ตัดสินใจท้าทายธรรมชาติด้วยการนำทีมขึ้นไปตั้งแคมป์ท่ามกลางสภาพอากาศสุดขั้วบนยอดโดมน้ำแข็งที่ชื่อว่าพลูโดทางตะวันตกเฉียงเหนือของกรีนแลนด์เป้าหมายของพวกเขาไม่ใช่การพิชิตยอดเขาแต่เป็นการเจาะทะลุลงไปในความลึกกว่า500เมตรหรือเกือบ 1,700 ฟุตเพื่อตามหาสิ่งที่พวกเขายกย่องว่ามีค่าเสียยิ่งกว่าหินจากดวงจันทร์นั่นคือดินและหินดานที่นอนสงบนิ่งอยู่ใต้ฐานน้ำแข็งมาอย่างยาวนานแต่การจะเจาะลงไปในความลึกระดับนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายพระเอกของงานนี้คือเทคโนโลยีขั้นสูงที่เรียกว่า ASIC เครื่องเจาะที่ออกแบบมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะสว่านยักษ์นี้ค่อยๆเจาะผ่านน้ำแข็งที่แข็งแกร่งลงไปทีละเม็ดท่ามกลางลมหนาวที่พัดกันโชกตลอดเวลาจนในที่สุดทีมงานพบรอยร้าวในชั้นน้ำแข็งที่เกือบจะถึงก้นหลุมสถานการณ์บีบคั้นหัวใจจนเจสัน ไบรเนอร์หัวหน้าทีมถึงกับเปรียบเปรยว่ามันลุ้นระทึกเหมือนเชียร์ทีม Buffalo Bills ในวินาทีตัดสินแพ้ชนะหากหัวเจาะติดขัดทุกอย่างที่ทุ่มเทมาจะสูญเปล่าแต่ด้วยไหวพริบทีมงานตัดสินใจเปลี่ยนหัวเจาะและในที่สุดพวกเขาก็ทำสำเร็จแท่งตัวอย่างตะกอนแช่แข็งความยาว 7.4 เมตรถูกดึงขึ้นมาสู่ผิวน้ำแข็งได้ภายในไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่เครื่องบินจะมารับแต่ทั้งนี้มันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความจริงที่น่าตกใจทำไมถึงต้องเจาะเอาหินก้อนนั้นขึ้นมาคำตอบคือหินก้อนนั้นเปรียบเสมือนกล่องดำของเครื่องบินที่บันทึกเหตุการณ์วิกฤตเอาไว้พื้นที่ใต้โดมน้ำแข็งพลูโดแห่งนี้มีสภาพเป็นฐานน้ำแข็งซึ่งทำหน้าที่เหมือนตู้เซฟธรรมชาติที่เก็บรักษาตะกอนดินและหินโบราณไว้อย่างสมบูรณ์โดยไม่ถูกกระแสน้ำแข็งกัดเซาะทำลายทีมนักวิทยาศาสตร์นำหินก้อนนี้เข้าห้องแลบแล้วตั้งคำถามง่ายๆว่าเจ้าหินก้อนนี้เคยเห็นแสงอาทิตย์ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่และวิธีการหาคำตอบนั้นพวกเขาใช้หลักการทางฟิสิกส์ที่เปรียบเหมือนการอ่านค่านาฬิกาแดดที่ซ่อนอยู่ในเม็ดทรายท้องฟ้าของเรามีรังสีพลังงานสูงที่เรียกว่ารังสีคอสมิกยิงลงมาตลอดเวลาเหมือนสายฝนที่มองไม่เห็นเมื่อใดก็ตามที่พื้นหินโผล่พ้นน้ำแข็งขึ้นมาสัมผัสอากาศมันจะทำปฏิกิริยากับรังสีเหล่านี้ก่อให้เกิดแร่ธาตุไอโซโทปพิเศษอย่างเบริลเลียม 10 และอลูมิเนียม 26 สะสมอยู่ในเนื้อหินเหมือนกับผิวหนังคนที่อาบแดดจนผิวเปลี่ยนสียิ่งตากแดดนานสีก็ยิ่งเข้มความจริงอีกข้อคือรังสีคอสมิกนี้สามารถทะลุเข้าไปในหินได้เพียงไม่กี่เซนติเมตรยิ่งลึกลงไปความเข้มลดลงเร็วมากทำให้การพบแร่ไอโซโทปพิเศษนี้ยิ่งน่าเชื่อถือมากขึ้นไปอีกเมื่อน้ำแข็งกลับมาปกคลุมอีกครั้งมันก็เหมือนการกางร่มคันยักษ์บดบังรังสีเหล่านี้ไว้กระบวนการสร้างไอโซโทปก็จะหยุดลงนอกจากนี้นักวิจัยยังใช้เทคนิค Luminescent Dating หรือการหาอายุด้วยการเรืองแสงซึ่งเปรียบเหมือนการตรวจสอบพลังงานในแบตเตอรี่จิ๋วของเม็ดทรายเมื่อทรายถูกฝังกลบมันจะสะสมพลังงานจากรังสีในดินเอาไว้แต่ทันทีที่มันโดนแสงแดดพลังงานนี้ก็จะถูกรีเซ็ตกลายเป็นศูนย์ดังนั้นการวัดปริมาณไอโซโทปและพลังงานที่ตกค้างจะทำให้นักวิทยาศาสตร์สามารถคำนวณย้อนกลับไปได้อย่างแม่นยำว่าหินก้อนนี้ถูกน้ำแข็งปิดทับมานานแค่ไหนและผลลัพธ์ที่ได้ก็ทำให้วงการวิทยาศาสตร์ต้องสั่นสะเทือน
ตัวเลขที่ปรากฏบนหน้าจอวิเคราะห์คือความจริงที่ยากจะปฏิเสธหินจากใต้โลกก้อนนี้บอกเราว่ามันเคยสัมผัสแสงแดดครั้งล่าสุดเมื่อประมาณ 7,100 ปีก่อนตัวเลข 7,100 ปีทำให้นักวิทยาศาสตร์แปลกใจเพราะมันไม่ใช่ยุคไดโนเสาร์ล้านปีแต่เป็นเพียง 7,000 กว่าปีที่ผ่านมาซึ่งตรงกับช่วงต้นของยุคโฮโลซีนยุคที่มนุษย์เราเริ่มรู้จักและทำเกษตรกรรมและสร้างเมืองกันแล้วทั้งในแถบเมโสโปเตเมียหรืออียิปต์ก็มีหลักฐานว่ามนุษย์เริ่มทำการเกษตรมนุษย์หยุดเดินทางพเนจรและเริ่มตั้งถิ่นฐานถาวรในหลายพื้นที่นั่นหมายความว่ายอดโดมน้ำแข็งพลูโดอันมหึมาแห่งนี้เคยละลายหายไปจนหมดสิ้นเหลือเพียงผืนดินเปล่าเปลือยที่รับแสงตะวันในช่วงเวลาเดียวกันนั้นถ้าเราลองจินตนาการดูครับว่าน้ำแข็งกรีนแลนด์ทั้งหมดละลายหายไปนั่นจะทำให้ระดับน้ำทะเลทั่วโลกสูงขึ้นถึง7 เมตรหลักฐานที่พบนี้ถือเป็นการค้นพบที่ประหลาดใจเป็นอย่างมากแต่สิ่งที่น่ากังวลที่สุดคืออุณหภูมิข้อมูลระบุว่าในช่วงที่น้ำแข็งละลายหมดนั้นโลกของเรามีอุณหภูมิสูงกว่าปัจจุบันเพียงแค่ 3-5 องศาเซลเซียสเท่านั้นซึ่งเป็นเพียงความอบอุ่นขึ้นเล็กน้อยตามธรรมชาติแต่แค่นั้นก็อาจมากเพียงพอที่จะทำให้ยักษ์ใหญ่อย่างกรีนแลนด์ล่มสลายลงได้มันเป็นไปได้อย่างไรนักวิทยาศาสตร์ให้เหตุผลประกอบว่าหากน้ำแข็งเริ่มละลายเพียงเล็กน้อยมันจะลดลงเร็วขึ้นได้เพราะ3สาเหตุด้วยกันประการแรกคือเมื่อปริมาณน้ำแข็งลดลงพื้นที่สีขาวที่ช่วยสะท้อนแสงอาทิตย์ลดน้อยลงพื้นที่สีเข้มเพิ่มมากขึ้นดูดซับความร้อนได้ดีขึ้นอุณหภูมิจึงสูงขึ้นประการที่2เมื่อน้ำที่ละลายไหลลงตามรอยแยกก็จะเปิดรอยแตกให้ขยายทำให้น้ำแข็งละลายได้เร็วขึ้นและประการสุดท้ายพื้นที่สูงของระดับน้ำแข็งลดต่ำลงซึ่งอากาศในพื้นที่ต่ำจะอุ่นกว่าทำให้มีโอกาสละลายได้เร็วมากขึ้นนั่นเองเจสัน ไบรเนอร์หัวหน้าทีมวิจัยให้ข้อคิดที่น่าขนลุกครับว่าหากความร้อนตามธรรมชาติเพียงแค่นั้นในอดีตสามารถละลายน้ำแข็งที่กรีนแลนด์ได้และคงสภาพไร้น้ำแข็งอยู่นานนับพันปีแล้วภาวะโลกร้อนด้วยน้ำมือมนุษย์ในปัจจุบันจะส่งผลอย่างไรยิ่งไปกว่านั้นเรากำลังผลักโลกไปสู่อุณหภูมิระดับนั้นภายในสิ้นศตวรรษนี้หรือปี 2100 หากเรายังไม่หยุดปล่อยก๊าซเรือนกระจกหากอดีตคือบทเรียนอนาคตที่สะท้อนผ่านเรื่องราวนี้ก็น่ากลัวยิ่งกว่าเมื่อเรามองไปที่คาบสมุทรนูซูอักพื้นที่ใกล้เคียงในกรีนแลนด์เราก็จะพบว่าสัญญาณเตือนภัยกำลังแสดงให้เห็นอย่างต่อเนื่องแบบจำลองทางคอมพิวเตอร์ที่แม่นยำที่สุดหรือ IGM ระบุว่าธารน้ำแข็งในบริเวณนี้ได้ถอยร่นไปแล้วถึง 34% และโมเมนตัมของมันก็เปรียบเสมือนเรือที่กำลังขับเคลื่อนด้วยความเร็วสูงที่แม้เราจะดับเครื่องยนต์ในตอนนี้แต่แรงเฉื่อยก็ยังจะพามันพุ่งไปข้างหน้าและชนภูเขาน้ำแข็งอยู่วันยังค่ำแบบจำลองทำนายว่าภายในปี 2070 อัตราการสูญเสียน้ำแข็งจะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าและในฉากทัศน์ที่เลวร้ายที่สุดหากอุณหภูมิโลกสูงขึ้นถึง 6 องศาเซลเซียสธารน้ำแข็งในพื้นที่นี้อาจหายไปเกือบทั้งหมดถึง 95% นั่นหมายถึงระดับน้ำทะเลที่จะสูงขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้และเมืองชายฝั่งทั่วโลกจะต้องเผชิญกับผลกระทบนี้แน่นอนว่านั่นหมายถึงประเทศที่มีเมืองเศรษฐกิจริมทะเลและพื้นที่ลุ่มต่ำจำนวนมากซึ่งรวมถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะรับคลื่นผลกระทบก่อนทั้งน้ำทะเลหนุนกัดเซาะและปัญหาน้ำเค็มรุกล้ำพื้นที่การค้นพบของโครงการ Green Drill คือเรื่องเล่าที่เชื่อมโยงเราเข้ากับความจริงของโลกเคเลบ บอกคอตหนึ่งในทีมวิจัยได้กล่าวไว้อย่างน่าคิดว่าเมื่อคุณยืนอยู่ท่ามกลางน้ำแข็งที่กว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตาแล้วตระหนักว่าทั้งหมดนี้เคยหายไปมันทำให้เรารู้สึกถ่อมตนต่อธรรมชาติได้อย่างแท้จริงประวัติศาสตร์ที่จารึกอยู่ในหินใต้พิภพอาจกำลังบอกพวกเราครับว่าธรรมชาติมีความเปราะบางมากกว่าที่คิดและจุดเปลี่ยนนั้นอาจอยู่ไม่ไกลจากนี้